เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องหนิงสิริโครเชต์ได้ด้วยการซื้อสินค้าที่ ningsiri.com ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เราก็จะทำกระเป๋าที่เป็นแพทเทิร์นจีนที่เคยสอนนะคะจะใช้ไหมออเดนเต้นะคะจำนวนไหมเนี่ยเดี๋ยวเราจะสรุปทีหลังนะคะเข็มที่ใช้จะเป็นเข็ม4มิลเนาะเข็มเก็บงานแล้วก็ที่ขั้นลายนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะเราจะเริ่มจากการถักโซ่นะคะ24หลักนะคะตรงนี้นะตามภาพนะคะที่เป็นโซ่นะดึงไหมจากด้านในหรือด้านนอกก็ได้ผมไหมแน่นมากค่ะแน่นมากนำไหมพันที่นิ้วแบบนี้นะคะแล้วก็เหลือปลายไม่ต้องยาวมากนะทุกคนเสร็จแล้วเราจะทำโซ่นะคะทั้งหมด24หลักอันนี้คือนับเป็นหลักที่1นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24นะคะพอได้24หลักแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะดูแถวที่2กันนะคะพอได้24หลักนะคะเราจะขั้นลายไว้ก่อนนะคะแบบนี้แล้วก็ในแพทเทิร์นเนี้ยเขาจะมีโซ่นะขึ้นแถวต่อไปนะคะทุกคนดูจากตรงนี้คือเป็นโซ่3แล้วก็พอ1คอมาเรื่อยๆนะคะพอ1คอเดี่ยวนะคะมาจนถึงหลักที่23นะทุกคนเนี่ยนะคะเราจะมาร์กไว้ตรงนี้นะอันนี้นะเราจะใช้ดินสอสีนะคะมาร์กไว้ก่อนตรงนี้คือเราจะมาร์กไว้จุดที่เราจะเข้าใจใช่ไหมคะว่าตรงไหนเป็นเดี่ยวอันเนี้ยหนิงจะมาร์กที่เดี่ยวไว้นะตรงที่ตรงมุมเนี้ยมันจะเพิ่มแบบถักหลายๆหลัก1 2 3 4 5 6ตัวนะในหลักเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เว้นไว้นะคะคือเราจะใช้สีในการช่วยนะคะมาร์กจุดที่เราจะเข้าใจว่ามันจะมีความแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะทีนี้ตามแพทเทิร์นเนี่ยเราต้องขึ้นโซ่3เนาะถัก24หลักเสร็จแล้วนะก็ขึ้นโซ่3นะคะ1 2 3แบบนี้นะใช้ที่คลายอีกตัวหนึ่งขั้นไว้นะคะเวลาเราจบงานเราจะมาจบตัวนี้ตัวบนนี้นะคะทีนี้ถัดมาเราจะถักเดี่ยวๆนะคะทั้งหมดเนี่ย22หลักด้วยกันนะคะตั้งแต่หลักที่เขียวๆมาถึงเขียวๆเนี่ยทั้งหมด22หลักนะคะทุกคนขอบคุณค่ะคุณแอนนี่นะคะขอบคุณนะคะโซ่3แล้วเนาะถัดมานะคะเราจะถักพอ1คอถัดจากที่เราขั้นลายตัวแรกนะตรงนี้ไปหรือถ้าไม่มีที่ขั้นลายนับย้อนมานะคะหลักที่5นะถักไปเลยเนี่ยนะคะ1หลักพอ1คอก็คือการพัน1ครั้งจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะตัวนี้เราจะถักเป็นก้นกระเป๋านะคะเพื่อนๆดูนะข้อเสียของการที่เราดึงไหมจากด้านข้างมันจะกิ้งไปกิ้งมานะคะแต่ถ้าหากว่าเราดึงจากข้างในนะมันจะไม่กิ้งแต่ว่าในที่เนี้ยมันแน่นมากมันแน่นขนาดนี้เลยค่ะก็เราไม่สามารถที่จะดึงจากข้างในได้นะเราก็จำเป็นจะต้องใช้ข้างนอกแบบนี้แหละค่ะไม่เป็นไรนะใบนี้นะคะเนื่องจากว่าหนิงใช้ไหมออเดนเต้ถักนะคะมันจะมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะสังเกตว่าตัวไหมเขาเป็นแบบนี้เป็นเส้นกลมๆนะคะแล้วก็เป็นเหมือนเปียเนาะ
มันก็เลยมีความแข็งแรงนะคะเราถักสบายมือได้นะหรือถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้มันแน่นกว่านี้แต่ว่าไม่อยากปวดข้อมือนะคะให้ไปใช้เข็ม 3.5 มิลได้นะคะหนิงจะใช้วิธีการลดขนาดเข็มแทนการปรับน้ำหนักมือนะทุกคนเพราะว่าบางทีพอเราต้องปรับน้ำหนักมือเยอะๆอย่างเงี้ยเราอาจจะปวดข้อมือได้นะคะตอนทำวิดีโอนะคะตอนเนี้ยหนิงก็จะถักไปจนครบให้เพื่อนๆดูเลยนะคะอาจจะมีช่วงที่แบบเงียบบ้างอะไรบ้างโอเคเราถักไปนับไปได้นะคะคือต้องพอดีเป๊ะนะคะอย่าขาดหรือเกินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีผลกับตอนที่เราไปแบ่งจำนวนนะคะตอนที่ทำหูกระเป๋าสายกระเป๋านะถ้าหากว่าเราแบบถักผิดตั้งแต่แรกอะแบบขาดหรือเกินไปแค่หลักเดียวเนี่ยนะคะมันทำให้มีผลนะคะกับการแบ่งงานของเราแล้วมันก็จะต้องแบบวุ่นวายถ้าแบ่งไม่ดีก็คือเบี้ยวอะไรอย่างนี้เนาะ22แล้วค่ะแล้วก็ตรงอันสุดท้ายนะคะอันนี้คือหลักที่เราขั้นไว้เนาะโอเคเดี๋ยวหนิงจะใช้อีกสีหนึ่งนะคะในการที่จะขีดนะคะเดี๋ยวเราใช้อีกสีหนึ่งนะคะขีดมาร์กไว้นะเอาสีที่มันต่างกันไปเลยเอาสีนี่แล้วกันสีแดงอย่างนี้ไปเลยนะคะตรงนี้นะคะเรามาร์กไว้เราจะมาร์กไว้ตั้งแต่แรกก็ได้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคเนาะมาร์กไว้ตรงปุ่มที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะคะถักทั้งหมดนะคะนี่1 2 3 4 5 6หลักนะคะเดี๋ยวข้างนี้เดี๋ยวถักมาถึงตรงนี้ค่อยนับก็ได้หรือนับไปเลยนะ1 2 3 4 5 6ก็คือตัวที่เป็นโซ่เริ่มเดี๋ยวจะงงนะคะโอเคถักพอ1 คอ 5 ครั้งนะคะลงในหลักสุดท้ายเนี่ยหลักเดียวกันไปเลยนะคะ1 2 3 4 5นะคะตรงเนี้ยถ้ามันเป็นรูใหญ่อย่างเงี้ยไม่ต้องกังวลนะเราสามารถดึงได้นะคะเนี่ยค่ะดึงแล้วเขาก็จะชิดมาอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราถักย้อนกลับมานะคะจนถึงตรงนี้นะทั้งหมดนะคะ22หลักเหมือนกันนะทุกคนนับมา22หลักถึงจุดเขียวๆตรงนี้นะคะเนี่ยถักย้อนนะคะก็คือหลักมันจะตรงกันสักครู่นะคะหลักมันจะตรงกันอันนี้เดี๋ยวบ้านแดงก็จะมีให้ดูแบบเต็มๆนะคะถักไปนับไปนะคะทุกคนเราถักต่อไปเลยหนิงไม่ได้ถักแน่นมากนะคะถักแบบพอดีแบบสบายมือนะถ้าเราอยากให้เขาเป็นทรงนะคะเราอาจจะต้องหาแผ่นพลาสติกนะคะมาดามก้นกระเป๋าหรือถักแน่นๆไปเลยนะทุกคนแต่ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเมื่อยนะคะอันนี้คงได้ใบแบบไม่ได้เล็กนะหนิงว่าอาจจะใช้แบบออเรนเต้คือม้วนครึ่งถึง2ม้วนได้ซ้ำนะคะถ้าถักตามขนาดที่เขาทำเนาะแล้วก็เห็นไหมที่เขาใช้นะคะในภาพตัวอย่างเนี่ยก็คล้ายๆออเรนเต้อยู่
หนิงจะทำการถักทับนะคะทับเส้นข้างหลังไปด้วยนะทุกคนมันจะแบบโดนทับไปเลยนะคะออเรนเต้มีหลายสีนะก็ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะตะกร้าหน้าโปรไฟล์ก็มีนะ หรือดูที่เพจได้นะคะโอเค22แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาอยู่มุมนี้นะคะมุมเนี้ยมันจะมีทั้งหมด6หลักนะคะโดยที่หลักแรกเราถักเป็นโซ่ไปละที่จะอยู่ตรงจุดสีแดงนะเพราะฉะนั้นเราจะถักพอ1คอไปอีก5หลักลงในที่เราคัดลายข้างล่างตัวนี้นะคะนี่เอาคัดลายออกก่อนก็ได้โดยการที่เราจะนำมือนะคะนิ้วเราเนี่ยจิกไว้มาร์กไว้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
3 4 5เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรอห่อนะคะก็คือนำข้างเนี้ยจิ้มมาตรงที่เราขั้นลายอีกอันหนึ่งนะคะเกี่ยวไหมมาแล้วก็จับตึงๆแบบนี้ดึงเข้ามานะคะงานที่ได้ก็จะเป็นลักษณะวงรีแบบนี้ค่ะพอขึ้นแถวใหม่นะคะเราก็จะสอนอ่านแพทเทิร์นอีกนะเราจะใช้ตัวสีเขียวนะคะในการมาร์กให้เห็นนะคะอันนี้เดี๋ยวเป็นฝั่งที่จะจบนะทุกคนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ต้องงงนะตัวจุดเนี่ยก็คือรอห่อเนาะข้างบนเนี่ยขึ้นตัวนี้ตัวแรกนะขึ้นโซ่เป็นอันแรกแล้วก็ถักมาเดี่ยวนะคะเดี่ยว22หลักเหมือนเดิม22แล้วก็เราก็จะเห็นที่มันเป็นคู่อย่างนี้นะคะมีลักษณะเหมือนตัว V นะคือตรงฐานเขาอะอยู่ที่เดียวกันนะคะแต่ว่าถัก2ครั้งมีกี่ตัวก็คือถักตามนั้นนะข้างล่างเมื่อกี้มี5มี6ก็คือถัก6ตัวเนาะแล้วข้างนี้มี2แล้วก็ถัก2ตัวนะคะ1 2 3 4 5 6ถักคู่6ชุดนะคะแบบนี้นะคะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะเริ่มอ่านขวามือมาซ้ายมือแบบนี้แถวต่อมานะคะเราจะเริ่มจากตรงนี้สีเขียวที่หนิงมาร์กไว้นะคะแล้วก็ถักยาวมาจนถึงฝั่งที่หนิงวงกลมไว้ตรงนี้นะตรงกลางเนี่ยจะมีแค่22หลักนะคะโซ่3เลยทุกครั้งที่เราขึ้นต้นแถวนะคะเราจะมาร์กใช้มาร์กสติชนะคะก็คือที่ขั้นลายนะคะในการที่จะขั้นไว้นะเอาไว้นับหลักด้วยนะคะอันนี้ยังไม่นับนะเพราะอันนี้เป็นชุดของตัวสีเขียวนี่ชุดตัวโค้งนี่นะคะตัวที่เป็นยาวๆนะมาเริ่มนับนะคะก็คือมี22หลักนะทุกคนไม่ขาดไม่เกินนะจ๊ะเป็นการถักพอ1คอนะคะอันนี้ก็จะเป็นลายพื้นฐานนะอย่างที่บอกว่าใครที่เรียนพื้นฐาน1นะคะก็จะสามารถถักตามแพทเทิร์นนี้ได้เลยง่ายๆเลยนะคะตัวนี้เขาจะไม่บาดนิ้วนะคะทุกคนเป็นไหมแบบเป็นเนื้อคอตตอนแหละแล้วก็ไม่บาดนิ้วเวลา เวลาถักนะคะเราก็จะมีแบบความนิ่มนะคะความนิ่มกว่าแต่ว่าถ้าหากว่าจับแบบนี้จับเข็มแบบนี้แล้วเมื่อยนะให้เปลี่ยนท่าจับมาจับแบบนี้นะคะแบบกำได้นะอย่าลืมใช้ที่ขั้นลายนะคะที่ขั้นลายเนี่ยจำเป็นนะแล้วก็สำคัญมากๆนะคะ
ดี๋ยวหนิงจะสอนใช้นะคะขั้นแบบว่าจะได้ถักเพลินนะแบบถักไปคุยไปอย่างเงี้ยแล้วเรากลัวว่าเดี๋ยวเราถักแล้วมันหลงแบบถักเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็เดี๋ยวจะใช้ที่คันลายช่วยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ใช้นะลืมข้างนี้ไปนะคะเน้นเฉพาะตัวขึ้นต้นกับตัวจบงานแค่นั้นนะเมื่อกี้โอเคนี่นะคะได้22หลักแล้วเนาะหนิงจะขั้นไว้ตรงหลักที่22แบบนี้นะคะเพื่อที่ว่าถักเพลินอะจะได้ไม่ต้องกลัวมันเลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าโซนที่วงสีเขียวอันนี้ไว้นะคะถัก2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ1 2 3 4 5 6นะนับไป6ครั้งแล้วนะมาดูเลยนะคะ1 2อันนี้คือชุดที่1นะคะดึงไหมมาเตรียมก่อนจะได้ถักจอยๆนะแล้วก็1 2ชุดที่2 1 2ชุดที่3 1 2ชุดที่4 1 2ชุดที่5 1 2ชุดที่6นะคะเนี่ยก็ได้แล้วนะคะแล้วเราก็ต้องมาเช็คนะคะทุกคนเราก็ต้องเช็คว่าเราถักถูกไหมแล้วถ้าถักผิดก็ลื้อนะคะก็คือการนับหลักนะคะตรงนี้ถักเดี่ยว22หลักนะคะเหมือนฝนจะตกนะแล้วก็ร้อนมากจับเข็มแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าต้องคุมน้ำหนักมือนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเราจับเข็มแบบที่หนิงจับเนี่ยแบบกำอย่างนี้นะมันจะมีความแน่นนะคะเวลาเราถักเนี่ยงานมันจะแน่นกว่าที่เราจับแบบผู้กันนะคะทุกคนก็ให้ระวังเรื่องน้ำหนักมือหรือว่าวัดนะคะวัดขนาดในการถักด้วยนะคะข้อจะให้ดีนะเหมือนกับว่าเราต้องพักแหละเราอาจจะจับท่าเดิมใน1แถวและอีก1แถวเนี่ยก็จะจับท่าเดียวกันนะคะสลับกันนะเดี๋ยวแบบผู้กันก็ให้จบไปแถวหนึ่งแบบกำไหมกำเข็มแบบนี้ก็ให้จบไปแถวหนึ่งก็ได้งานมันจะได้เท่ากันภายในแถวนะคะเพราะว่าไหมอ่ะเขามีความเส้นใหญ่แล้วก็มีความหนาถ้าเราถักอยู่ท่าเดียวนะคะแบบผู้กันมันจะปวดนิ้วนะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมอย่างอื่นได้นะคะเดี๋ยวหนิงก็จะมีรีวิวเป็นไหมชนิดอื่นด้วยนะคะนี่ได้แล้วนะคะประมาณนี้ทีนี้มาอยู่ข้างนี้แล้วนะคะที่หนิงมาร์กไว้เนาะก็จะวงไว้นะคะ1 2 3 4 5 6ตัวที่6เนี่ยตัวแรกอะเราทำเป็นโซ่ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะถักพอ1 คออีกครั้งหนึ่งลงในหัวโซ่ของแถวล่างตรงนี้นะคะเราจะมาร์กตรงที่เป็นหลักที่22ไว้นะคะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกลับมานับมันอีกนะ1 2ชุดที่1 2ชุดที่2 1 2ชุดที่3
2 ชุดที่4 1 2 ชุดที่5แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือจิ้มลงไปอยู่ตรงหัวโซ่นะคะอันเดียวกับที่เราขึ้นโซ่3เมื่อกี้นะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยที่เราเห็นจุดเล็กๆดำๆตรงนี้นะคะถ้าใครไปเก็บแพทเทิร์นแล้วเนี่ยจะเห็นจุดเล็กๆตรงนี้นะคะไม่ใช่เศษหมึกเลอะนะมันคือการถักลอหอลอดห่วงนะคะคือจิ้มไปที่เราขั้นลายบนโซ่3นะคะตอนขึ้นต้นแถวแล้วก็นำห่วงซ้ายลอดมาขวาค่ะทุกคนปุ๊บมาดูงานที่ได้นะคะจะมีลักษณะเป็นวงรีแบบนี้ขยายใหญ่แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแถวต่อไปนะแถวต่อมานะคะเป็นแถวสุดท้ายสำหรับการทำก้นกระเป๋าเนาะเราจะเริ่มจากโซ่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถักมาเดี่ยวๆเนี่ย22หลักเหมือนเดิมทีนี้ตัวที่ถักพอ1 คอ 2 ครั้งลงในหลักเดียวกันนะทุกคนเราจะสังเกตนะคะเดี๋ยวใช้สีแดงล้อมเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มี10ตัวนะคะแล้วข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่าเราจะเว้นหลักนี้ไปนี่ที่หนิงไฮไลท์สีแดงให้นะคะเว้นไปแค่หลักเดียวหลักอื่นน่ะถักพอ1 คอ 2 ครั้งลงไปเลยนะคะเราเว้นแค่หลักตรงนี้ที่หนิงไฮไลท์สีแดงให้นะคะเดี๋ยวเอาอีกสีนึงมาวงให้สีอะไรดีสีเหลืองแล้วกันนะเนี่ยนะคะไฮไลท์นะคะก็คือเราจะเว้นตัวนี้ไปถ้าเป็นของอันนี้เราก็มาไฮไลท์ให้นะแบบนี้นะคะก็คือเราจะเว้นเข้าไปเลยนะข้างนี้ก็จะวงด้วยสีเหลืองไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวเรากลับมาอธิบายนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะถักตามแพทเทิร์นนะคะทุกคนเราจะกำแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนิงจะถอยวิดีโอให้นิดนึงนะกำแบบนี้ให้นะคะแล้วก็ถักโซ่3ก่อน1 2 3แล้วก็ขั้นลายไว้เหมือนเดิมนะคะทุกแถวนะคะที่ขึ้นต้นงานนะก็อยากให้ใช้ที่ขั้นลายช่วยนะคะเวลาที่เราจบงานเนี่ยมันจะจบได้ตรงหลักนะมันไม่แบบบางคนก็คืออาจจะแบบดูไม่ถูกว่ามันจะจบตรงไหนอาจจะจบแบบลงไปอีกอันนึงเป็นโซ่ที่2หรือบางคนไปจบอีกตัวหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้งานดูเบี้ยวนะคะทุกคนเบี้ยวไปนิดนึงถ้าไม่สังเกตก็อาจจะไม่เห็นหรอกแต่ว่าถ้าเราสังเกตขึ้นมานะคะเราจะเห็นชัดเลยนะคะต่อมาถักเดี่ยวๆอย่างเงี้ยนะคะ22หลักนะทุกคนนับโลด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ก็พอดีกับที่เราขั้นลายไว้เลยนะคะตอนนี้นะคะเราได้22หลักนะคะเราก็จะถักตามแพทเทิร์นนี้นะคะก็คือถักพอ1คอ2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะโดยที่พอถักชุดแรกแล้วเว้น1หลักค่อยไปถักชุดที่2นะคะแล้วก็ถักมาเรื่อยๆจนถึงชุดที่9เว้น1หลักแล้วก็ไปถักชุดสุดท้ายชุดที่10นะคะมาดูนะคะชุดที่1ตรงนี้นะคะคือเราเว้นไว้นะก็ไปถักหลักถัดไปชุดที่2มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูอย่างนี้นะคะชุดที่3ชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6ชุดที่7ชุดที่8ชุดที่9นะคะเว้น1หลักนะคะตรงนี้นะชุดที่9เว้นตรงนี้1หลักแล้วก็ไปชุดที่10นะคะชุดที่10นะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะถักตรงนี้ไปอีก22หลักนะคะทุกคนต่อมานะคะเราจะถัก22หลักนะคะมาดูเลยเดี๋ยว22หลักนะคะ21ทุกคนหลักหายขอกลับไปเช็คก่อนนะคะอันนี้เป็นวิธีแก้นะคะถ้าเราถักแล้วมันหายจริงๆของหนิงหายไปแถวหนึ่งแถวหลักหนึ่งนะคะหนิงก็จะทำอีกหลักหนึ่งขึ้นมาก็คือถัก2ครั้งแก้ไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่หายเนี่ยก็คือเดี่ยว22หลักปกตินะจ๊ะโอเคทีนี้เราจะมาถึงตรงที่โค้งตรงนี้นะคะตัวนี้คือหนิงถักผิดนะต้องย้ำก่อนนะแล้วก็หนิงแก้ด้วยการหนิงถักหลักเพิ่มขึ้นไปเองนะคะให้มันมี22หลักนะคะแล้วไม่เกี่ยวกับตัวโค้งนี่นะตัวโค้งเนี่ยเราจะถักทั้งหมด10ชุดเนาะโดยที่ชุดแรกเสร็จเนี่ยเว้น1หลักข้างล่างแล้วก็ถักชุดถัดไปนะคะมาดูนะ2ชุดแรกนะคะเว้น1หลักแล้วก็ถักต่อมา2ชุดที่2ดึงไหมไว้เลยนะคะใครที่
ใช้ข้างนอกแบบหนิงนะคะดึงไว้เลยนะ2นะคะ1 2ชุดที่3 1 2ชุดที่4 1 2ชุดที่5 1 2ชุดที่6 1 2ชุดที่7 1 2ชุดที่8 1 2ชุดที่9แล้วก็เว้น1หลักนะคะตรงนี้แล้วก็ตัวที่10เนี่ยเราก็คือถักพอ1คออีก1ตัวนะคะลงในช่องเดียวกับที่เราถักโซ่3ตอนขึ้นต้นนะคะเราก็จะจิ้มตรงที่เราขั้นลายไว้ที่โซ่3นะคะเนี่ยค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะมันจะมีมุมช่องว่างตรงนี้นิดนึงนะคะเข้าใจว่าเขาทำให้มันเวลาที่ถักเป็นตัวไปแล้วเนี่ยมันจะยกขึ้นได้อย่างนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราอยู่ข้างนอกนะตัวนี้นะคะอยู่ข้างนอกตัวนี้จะอยู่ข้างในนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการถักตัวกระเป๋านะคะหนิงจะทำให้ดู2แถวนะคะเพราะว่าที่เหลือเนี่ยมันซ้ำกันละแต่ว่าอย่างที่บอกนะวันนั้นที่ดูจากเขาเรียกว่าอะไรดูจากแพทเทิร์นนะคะเขาก็มีผิดอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเขาไม่ได้ทำตัวที่เราจะขึ้นแถวที่2ให้นะคะแถวที่2ของกระเป๋าให้เดี๋ยวเราจะมาแก้กันในวิดีโอเลยนะคะอันนี้เป็นกระเป๋าเป็นตัวแถวแรกเราจะเริ่มนับ1ใหม่นะคะตามเลขที่เขากำกับในแพทเทิร์นนะคะทุกคนเราจะขึ้นต้นนะคะจากการถักโซ่3หนิงจะแบ่งนับโซ่เป็น2ครั้งนะคะหนิงจะถักโซ่3ก่อนแล้วหนิงก็จะขั้นลายไว้แล้วก็ตามด้วยโซ่1นะคะเราจะไม่ถักโซ่4ทีเดียวนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ขั้นลายนะถักโซ่3ขั้นลายแล้วก็โซ่4แล้วก็ถักพอ1คอนะคะไปจนรอบตัวงานเลยนะแล้วก็เราดูเส้นปะตรงนี้นะทุกคนเส้นปะจึ๊กนี่นะแล้วก็แปลว่าอะไรแปลว่าถักหลักเว้นหลักนะจ๊ะเนี่ยค่ะหลักข้างล่างเนี่ยหลักที่เป็นสีเหลืองที่หนิงทำเนี่ยคือไม่ต้องถักลงไปจะเป็นการถักหลักเว้นหลักโดยที่เว้นเนี่ยตัวที่เว้นข้างล่างเนี่ยมันจะตรงกับโซ่1ข้างบนนี้นะคะทุกคนดูเป็นสีอย่างนี้ก็ได้ที่หนิงทำให้นะคะอันที่ถักเราก็คือแทนด้วยสีเขียวไปเนี่ยเพื่อนๆควรจะมีดินสอสีนะคะมันจะช่วยทำให้เราแบบง่ายขึ้นแล้วก็ไปปริ้นงานหรือใครดูใน iPad เนาะก็จะใช้การไฮไลท์นะคะช่วยเตือนความจำเราได้นะเรามาดูเลยขึ้นต้นนะคะโซ่3นะสีแดงขั้นลายไว้ในโซ่หลักที่3นะคะเห็นไหมต่อมาโซ่อีกหลักหนึ่งก็คือตัวนี้แล้วก็พอ1คอนะคะเราจะเว้นตรงนี้1หลักนะแล้วก็มาถักหลักถัดไปเป็นพอ1คอนะคะแล้วก็ถักโซ่1เว้น1หลักแล้วก็พอ1คอโซ่1เว้น1หลักแล้วก็พอ1คอไปเรื่อยๆจนรอบตัวงานนะคะทุกคนโซ่1เว้น1นะคะแล้วก็พอ1คออันเนี้ยจะคล้ายๆกระเป๋า Prada นะคะที่เคยสอนนะคล้ายมากๆนะทุกคนฟ้าร้องแล้วนะคะ วันนี้นะเขาบอกว่าพายุจะเข้าเชียงรายนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เข้านะแต่ว่ามันตกตั้งแต่เช้าแล้วเนาะหนิงก็จะถักไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืมเว้น1หลักนะโซ่1นะคะข้างล่างเว้น1หลักแล้วก็ถักใครที่เคยถักกระเป๋าแบบพาด้าที่เป็นตารางนะคะก็จะคุ้นเคยกับลายนี้นะคะลายจริงๆลายแบบนี้หนิงถักค่อนข้างบ่อยอยู่นะ
แต่ว่าพอทรงเนาะทรงเนี้ยก้นวงรีเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้ถักนะคะสำหรับกระเป๋าแบบนี้นะคะอย่าลืมเว้นนะคะตัวเนี้ยเดี๋ยวงานอ่ะจะล้างตัวก้นอ่ะให้มันหอบขึ้นไปสอบขึ้นไปนะคะถ้าใครไม่ชอบให้ก้นมันสอบขึ้นไปนะก็ค่อยเอาไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปขยายเอานะคะไปขยายไปมาร์กงานเอานะคะที่คัดลายเนี่ยจำเป็นต้องมีนะทุกคนจำเป็นนะคะสำหรับมือใหม่เพราะว่ามันทำให้เราไม่จบผิดที่นะคะแล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนี้คือที่เราจะเริ่มต้นแล้วก็ที่เราจะจบงานนั่นเองนะคะบางทีถ้าเราไม่ใช้ที่คัดลายช่วยเนี่ยปัญหาเกิดตรงที่ว่าเราจะงงเราก็จะมันถึงตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยนะคะยิ่งถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการถักเรื่องนับหลักการจบหลักต่างๆนะคะให้ใช้ที่คัดลายเยอะๆเลยเอาแบบให้เราไม่ลืมแน่นอนนะคะตรงไหนที่มันเป็นปมด้อยของเราแล้วก็เป็นจุดบอดของเราเราก็จะใช้อุปกรณ์นะคะช่วยเพราะเดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์แบบหลายอย่างมากนะให้เราได้ใช้นะคะแล้วก็สะดวกกับเราเวลาเราถักงานด้วยนะคะเมื่อกี้นะที่ใครถักผิดแล้วก็ไม่อยากแก้แบบหนิงนะคะให้ใช้การแฮกแบบเมื่อกี้นะคะแต่ว่าถ้าแบบสำรวจได้ทำให้มันถูกได้ก็ดีกว่านะคะตัวนั้นไปแล้วก็ตัวนี้มาต่อนะคะก็ขอพื้นที่ให้น้องแมวแป๊บหนึ่งนะคะตัวนี้ก็คือเพิ่งตื่นเลยนะคะแล้วก็โอเคนี่แหละค่ะทุกคนนี่นะคะแล้วก็นี่ถ้าถักถูกนะมันก็คือจะเว้นเหลือพอดีเลยนะคะเหลือพอดีให้เราจบงานนะตัวนี้เว้นไว้ใช่ไหมคะแล้วก็มาจบงานตรงที่เราคัดลายไว้นะคะรอห่อเลยเดี๋ยวมาดูงานที่ได้นะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะยกขึ้นเรื่อยๆเป็นตัวกระเป๋านะคะอันนี้คือถักถูกแล้วนะคะถ้าเราไม่อยากจะให้ตัวงานงุ้มเรียบกันแบบนี้นะก็จะมีอีกเทคนิคนึงนะแต่ว่าเนี่ยหนิงทำตามวิดีโอไปก่อนแล้วกันนะคะเทคนิคอย่างอื่นนะคะที่จะทำให้ก้นมันยกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะคะในแพทเทิร์นที่จะใช้ไหมอื่นๆถักนะคะตอนนี้เมื่อกี้เราจบแถวที่1ของตัวกระเป๋าแล้วนะคะก็คือเราจะจบตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้นะคะจบตรงสีเหลืองนี่เพราะฉะนั้นพอเราห่อปุ๊บเนี่ยนะคะมันจะต้องทำการเลื่อนห่วงมาอีกห่วงหนึ่งให้มันมาอยู่ตรงสีเขียวที่มันเป็นโซ่เนี่ยนะคะเพื่อที่เราจะขึ้นต้นงานได้นะคะเวลาขึ้นต้นงานเนี่ยในแพทเทิร์นเขาขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆจะงงนะคะเราต้องเปลี่ยนเป็นโซ่
โซ่3นะคะแล้วขั้นลายแล้วเราถึงจะเริ่มถักตรงนี้นะคะตัวเนี้ยการขึ้นต้นเนี่ยมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะทุกคนมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเทคนิคคือต้องถักให้สม่ำเสมอตัวโซ่เนี่ยต้องพยายามทำให้เท่ากับตัวพอ1คอนะคะอาจจะมีเทคนิคอื่นน่ะที่เวลาเราขึ้นแล้วมันเป็นพอ1คอแต่ว่าถ้ามือใหม่อ่ะเวลาทำแบบเนี้ยแล้วจะงงแล้วเดี๋ยวจะเวลาเราลื้อเราถักผิดเราจะงงมากนะคะเพราะฉะนั้นหนิงจะทำเป็นโซ่ปกติให้นะคะพยายามอย่าดึงแน่นมากไม่งั้นเวลาเราใช้ปุ๊บมันจะเห็นรอยเลื่อนนะคะทุกคนแต่อันเนี้ยเขาทำแบบให้เราเลื่อนห่วงอ่ะเราก็ต้องเลื่อนห่วงมาเพื่อที่จะถักแบบสับหว่างกับตัวที่เราถักเป็นโซ่ไปเรื่อยๆนะคะดูนะคะพอเราห่อตรงนี้จบใช่ไหมให้เราจิ้มกลางโซ่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็เราห่ออีกทีนึงดึงให้แน่นนะคะนี่ดึงให้แน่นเพื่อให้มันแนบที่สุดนะแล้วก็ถักโซ่3นะเหมือนสีแดงที่หนิงวงไว้ตรงนี้นะแล้วก็ขั้นลายนะคะตามด้วยโซ่อีก1หลักแล้วก็พอ1คอนะคะเราจะลงตรงนี้ค่ะตรงช่องโซ่1หนิงจะถักแบบคล้องไปเลยนะคะคล้องไปแบบนี้ไม่ต้องจิ้มตรงหลักแล้วนะคะโซ่1ถักลงไปในช่องโซ่1ข้างล่างคล้องไปงานมันจะออกมาลักษณะสับหว่างกันแบบนี้นะคะถักไปจนรอบนะคะเพื่อนๆอาจจะงงแค่ตอนที่เริ่มต้นเท่านั้นนะคะแต่พอถักไปแล้วเนี่ยเราเห็นหลักเขาแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันถักแบบนี้นี่เองนะคะแล้วลายมันแบบว่าถักเพลินนะถักง่ายมากโซ่1พอ1คอนะคะโซ่1แล้วก็พอ1คอสับหว่างไปเรื่อยๆเลยนะคะเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นลายพื้นฐานนะเหมือนที่หนิงบอกว่าถ้าใครเคยลงเรียนพื้นฐาน1แล้วเนี่ยสามารถอ่านแพทเทิร์นนี้นะคะแล้วถักตามได้เลยหรือใครที่แบบว่าถักยังไม่ได้อะไรเงี้ยนะพอมาดูวิดีโอนะคะประกอบอย่างเงี้ยก็คือจะทำตามที่เคยเรียนพื้นฐาน1ได้นะคะใครยังไม่มีพื้นฐานนะมาลงเรียนพื้นฐานได้นะคะมีทั้งออนไลน์ออนไซต์นะจ๊ะหรือใครแบบว่าโอ๊ยไม่ต้องการถักอย่างอื่นขอกระเป๋าใบนี้ก็ถักตามวิดีโอนี้ได้เลยอย่าข้ามวิดีโอนะจ๊ะทุกคนพยายามถักตามวิดีโอไปไม่ข้ามเนาะเพราะถ้าข้ามเนี่ยบางทีอาจจะพลาดตอนสำคัญเช่นตอนที่หนิงขึ้นต้นแถวที่2หรือตอนที่เราถักก้นแถวสุดท้ายนะมันจะมีเทคนิคที่แฝงอยู่ต่างจากแถวอื่นทุกคนเพราะฉะนั้นนะเราจะต้องพยายามนะคะไม่ข้ามนะเพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะคะก็ดูตามมือไปเลยได้นะคะ
ก็เป็นแถวหลักสุดท้ายนะคะเหมือนเดิมโซ่หนึ่งแล้วก็มารอหอตรงที่เราขั้นลายนะคะแล้วเวลาขึ้นแถวใหม่ทุกคนก็จิ้มตรงกลางของโซ่ถัดมาใช่ไหมคะแล้วก็โซ่3ขั้นลายไว้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่1อีกทีหนึ่งแล้วก็ถักพอ1คอลงในช่องนะคะเนี่ยช่องของโซ่ถัดมาอย่างนี้นะคะแล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะนี่สังเกตว่าเขาจะเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะมันไม่ตรงกันนะก็ไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวให้ไปถักนะคะแบบนี้ทั้งหมดนะนับแถวนี้แถวที่1ถักไปเรื่อยๆจนถึง16แถวนะคะตามแพทเทิร์นเลยนะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันตอนแถวที่16ตอนท้ายๆนะคะแล้วก็มาดูวิธีการถักสายกันด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็คือไหมม้วนแรกจะหมดแล้วนะคะทีนี้มันมีวิธีการต่อนะคะหลายแบบมากๆหนิงจะทำให้ดูแบบที่1นะคะอันเนี้ยแนะนำนะสำหรับคนที่ถักแน่นจริงๆแล้วก็มั่นใจว่าไม่หลุดนะคะปกติจะไม่แนะนำมือใหม่ให้ทำแบบนี้นะพันนะคะก็เหมือนถักพอ1คอปกติค่ะทุกคนรวบ2ห่วงเนาะเหลือ2ห่วงแบบนี้เอาไหมจากอีกเส้นหนึ่งนะคะอีกม้วนหนึ่งมาปึ๊บคล้องเข้าไปในห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็ที่เหลือเราก็ถักปกติแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราเก็บอย่างนี้ใช่ไหมคะด้วยความที่มันโปร่งแบบนี้นะคะทุกคนเราก็จะเก็บปลายไหมก่อนเก็บปลายไหมก็คือเราจะถักเส้นเนี้ยเส้นเก่าอ่ะเดี๋ยวเราจะถักทับด้านบนเก็บข้างบนแทนแต่เส้นใหม่อันเนี้ยเราต้องการให้มันแข็งแรงนะคะวิธีการของหนิงเวลาถักงานที่โป่งนะคะหนิงก็จะเก็บปลายไหมเข้าไปแบบนี้ก่อนให้มันเลื้อยไปทุกหลักก่อนนะคะแบบนี้เนาะแล้วค่อยถักทับไปปกตินะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะมันจะดูไม่เรียบร้อยนะถ้าเราแล้วมันก็ไม่แข็งแรงด้วยเพราะว่าเราอ่ะถักแบบโปร่งๆไงคะทุกคนแต่ถ้าเราเก็บแบบนี้เวลาที่เราถักทับไปอะค่ะถักทับไปมันก็จะไม่เห็นไหมข้างหลังเส้นเก่าก็เหมือนกันนะคะปกติเหลือคืบนึงนะสำหรับที่เราจะเอาไว้เก็บงานนะคะเดี๋ยวทำให้ดูนะคะเนี่ยค่ะข้างหลังงานอ่ะเราก็จะไม่เห็นปลายมันเนาะเพราะว่าเราเก็บไปจนรอบแล้วเราจะเก็บจนหมดปลายไหมเลยก็ได้อีกเส้นหนึ่งเราก็รอให้จบแถวนี้ใช่ไหมคะขึ้นแถวใหม่เราก็จะใช้เข็มอะลอยขึ้นไปแล้วก็เก็บเหมือนกันนะอันนี้คือวิธีที่1แนะนำสำหรับคนที่แบบถักแน่นจริงๆนะคะถักแน่นจริงๆนะแล้วเดี๋ยวดูอีกแบบหนึ่งนะคะอีกวิธีหนึ่งที่หนิงใช้บ่อยมากๆนะคะก็คือพอมันเหลือขนาดเนี้ยหนิงก็จะจับปลายไหม2เส้นอย่างเงี้ยค่ะเอามามัดนะมัดให้เหลือปลายยาวเนาะแล้วก็ดึงให้มันปมมันเล็กมากที่สุดอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นกระเป๋าอะทุกคนปมเล็กปมใหญ่ไม่เป็นไรเราก็ตบให้มันอยู่ข้างหลังเนาะเวลาเราถักงานอย่างเงี้ยนะคะก็ปลายตรงเนี้ยก็จะใช้วิธีการเก็บเหมือนกันใช้เข็มสอดไปสอดมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถักทับงานไปได้เลยนะคะตัวเนี้ยเวลาใส่เครื่องซักผ้าปมมันจะหลุดยากนิดนึงนะคะแต่ถ้าถักแบบเมื่อกี้นะต้องมั่นใจว่าเหลือปลายไว้ยาวมากแล้วก็เราเก็บปลายค่อนข้างแน่นนะเพราะไม่อย่างนั้นอะ
เวลาเราถักใช่ไหมคะมันอาจจะหลุดได้นะคะ โดยส่วนมากแล้วหนิงจะถักแบบนี้ที่หนิงมาแนะนำวิธีนี้วิธีที่1เพราะว่ามีบางท่านต้องการความแบบอยากเก็บเนียนๆไม่อยากมัดปมนะคะก็มีข้อดีข้อเสียแบบนี้นะคะตอนนี้นะคะถักกระเป๋านะคะได้ความกว้างละคือกว้าง27นะคะสูง28เซนซึ่งเท่ากับ16แถวเนาะทีนี้เราจะมาดูตามแพทเทิร์นนะคะตรงนี้จะเป็นแถวที่1นะคะของด้านข้างที่จะเป็นสายนะเราจะเริ่มถักใช่ไหมคะหลักเว้นหลักเหมือนเดิมนะคะเราจะมานับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ทั้งหมด12หลักนะคะตรงนี้ทีนี้หนิงก็เลยแบ่งไว้แล้วนะตรงนี้12แล้วก็10นะคะคือเว้นตรงกลางไว้10ช่อง10หลักนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีการถักเลยเนาะอันนี้เหมือนเดิมค่ะโซ่3ก่อนนะขั้นลายไว้นะคะเสร็จแล้วก็โซ่1แล้วก็ถักเหมือนตัวกระเป๋านะคะพอ1คอคล้องไปตรงกลางหลักนะอันนี้นับเป็น1หลัก2หลักนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หลักแล้วก็จะมีเป็นช่องนะคะ11ช่องนะ1 2 3 4อันนี้คือถูกต้องแล้วนะคะเนี่ยต่อมาเราจะถักโซ่3ขั้นลายนะแล้วก็โซ่1พอ1คอนะคะย้อนกลับมาอีกนะคะถ้านับเป็นหลักนะคะจะมี11หลักนับเป็นช่องมี10ช่องนะมันจะมีข้อควรระวังนะคะอันนี้มันจะเป็นการถักแบบกลับไปกลับมาใช่ไหมคะเวลาที่เราถักเราจะต้องปักเข็มให้ตรงนะเพราะถ้าไม่ตรงเนี่ยงานมันจะเบี้ยวซ้ายทีขวาทีนะคะซึ่งในแบบที่เขาถ่ายมาหรือว่าแพทเทิร์นที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีความเบี้ยวอยู่นะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะทุกคนอันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูแถวต่อไปนะคะ1 2 3ทุกครั้งที่ขึ้นต้นนะคะขึ้นต้นแถวใหม่เนี่ยจะให้ขั้นลายไว้นะคะแล้วก็โซ่1พลิกงานนะคะก็คือกลับมานี่ถักข้างนี้เดี๋ยวนะตรงนี้เขาเว้นนะคะเขาเว้นตรงนี้1ช่องด้วยนะคะโอ้เมื่อกี้11หลักมีทั้งหมด10ช่องนะคะเขาจะเว้นตรงนี้1นะคะทุกคนดูตามแพทเทิร์นนะ
เคอันนี้ก็คือจะจิ้มเวลาจบแถวให้จิ้มเข้าไปตรงกลางโซ่นะคะแบบนี้เราจะนับก่อนนะคะนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะก็คือตามที่เขาบอกเลยหันกลับมาดูข้างนี้นะทุกคนมันมีโอกาสเยื้องซ้ายเยื้องขวานะคะแถวต่อมานะคะอันนี้นะเหมือนเดิมค่ะขึ้นโซ่3ขั้นลายแล้วก็โซ่1ข้างล่างเนี่ยเราจะเว้นไว้1เว้นไว้ช่องหนึ่งนะคะ1 2 3ขั้นลายก่อนเสร็จแล้วก็โซ่1พลิกงานนะคะเว้นไว้1ช่องตามแพทเทิร์นนะแถวอื่นๆถ้าขึ้นแถวใหม่นะคะเว้นไว้1ช่องเช่นกันนะคะพยายามตั้งเข็มให้ตรงนะคะเราจะไม่ดึงเยื้องซ้ายทีขวาทีนะคะเยื้องมาข้างซ้ายข้างขวาอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเบี้ยวเนาะเพราะว่าเราเป็นการถักแบบพลิกงานนะคะไปมาอันนี้ก็คือปักลงตรงโซ่ของแถวล่างนะคะโซ่1นะโซ่กลางนะไม่ใช่ปักตรงที่เราขั้นลายนะคะมันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนถูกนะคะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะคะอันนี้คือถูกแล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็คือช่องเนี้ยทุกแถวอ่ะมันจะลดไป1ช่อง1ช่อง1ช่องไปเรื่อยๆนะคะแถวต่อมานะคะแถวต่อมาก็เหมือนกัน3นะคะโซ่3แล้วก็โซ่1พลิกงานเว้น1นะคะเว้น1ช่องนี้มาช่องถัดมาแล้วก็โซ่1ใช่ไหมคะเหมือนกันนี่หนิงคิดว่าถ้าหนิงถักเสร็จเนี่ยขนาดระวังนะหนิงว่ามันจะต้องมีเอียงนะเอียงเล็กน้อยนะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้จิ้มตรงหลักนะคะเราคล้องนะคะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันเป็นด้านริมนะคะแล้วก็ตัวแพทเทิร์นหรือตัวแบบนะคะที่เขาทำมาเป็นม็อกอัพเป็นตัวอย่างในรูปอ่ะมันก็มีความเบี้ยวอยู่นะคะนี่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะอันนี้ก็คือถูกต้องแล้วนะคะแถวต่อมาเหมือนเดิมค่ะโซ่3ขั้นลายไว้นะคะแล้วก็โซ่1พลิกงานค่ะจับแบบนี้วางให้ตรงแล้วก็พอดีกับที่เราจะถักนะคะตัวเนี้ยเราก็คือเว้น1ช่องเนาะแล้วก็ถักพอ1คอดึงตรงๆแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ถักไปเลยทุกครั้งที่เราขึ้นต้นแถวนะคะอยากให้ใช้ที่ขั้นลายช่วยนะคะในการที่เราจะรู้ว่าต้องจิ้มหลักตรงไหนนะเป็นแบบตัวเตือนเราเนาะเนี่ยอย่างเงี้ย
เราก็เตือนว่าเราจะไม่จิ้มช่องนี้นะเราจะมาจิ้มตรงโซ่กลางงานพอดีนะคะ1 2 3 4 5 6 7เหลือ7นะคะถักไปเรื่อยๆค่ะจนเหลือแค่1นะคะเหลือแค่2ช่องแต่3หลักเวลานับหลักหนิงจะนับตัวที่เป็นโซ่3เนี่ยนับเป็น1หลักนะคะเพราะว่าเขาแทนพอ1คอ1หลักนะทุกคนตัวเนี้ยพยายามดึงตรงกลางนะทุกคนเวลาสังเกตว่าเวลาหนิงถักงานใช่ไหมคะปกติหนิงจะบอกว่าดึงตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเนี้ยไม่สามารถจริงเพราะว่ามันแน่นค่ะมันเป็นม้วนละ200 กรัมนะคะเห็นว่าแบบราคาสูงหรือว่าใช้เยอะอย่างเงี้ยแต่ว่า200 กรัมเนี่ยก็ได้กระเป๋าเกือบใบหนึ่งนะคะถ้าแบบเราไม่รวมกับตัวเนี้ยนะหรือว่าเราถักทรงที่แบบเตี้ยกว่านี้นะเพราะว่าเนี้ยหนิงถักตามแพทเทิร์นเขา16 แถวทุกคนมันยาวมันสูงตั้ง28 เซนเนี่ยก็ถือว่าสูงนะคะสูงพอสมควรแล้วก็ตัวข้างนี้อีกก็คือใหญ่นะคะถือว่าหนาใหญ่พอสมควรเลยนะเราพูดเสร็จก็ทำวิดีโอต่อนะคะทุกคนวันๆเป็นแบบนี้แหละค่ะโซ่3เสร็จแล้วขั้นลายโซ่1เว้นไว้1ช่องนะคะแล้วก็ถักพอ1คอลงไปในช่องถัดมาเวลาถักมันจะมีเหมือนความลังเนาะให้งานมันพยายามจะเอียงนะคะเสร็จแล้วนะคะแถวต่อมาถักโซ่3เหมือนเดิมแล้วก็ขั้นลายนะคะเว้น 1 ช่องถักมาสายถ้าแบบไม่ถักแบบนี้นะถักแบบอื่นได้นะคะแล้วก็ดัดแปลงได้นะคะ1 2 3 4 5 5ช่องนะคะ6หลักความยาวสายที่เขาเขียนมาให้เนี่ยมัน25 แถวเนาะเราสามารถที่จะเพิ่มลดได้นะคะของหนิงคงทำไม่ถึง25มั้งต้องดูก่อนเพราะว่าอันเนี้ยพออย่าลืมนะคะนี่เว้นนะคะพอเราจะใช้จริงๆเราใช้วิธีการวัดนะคะวัดว่าเราจะใช้แบบไหนนะอันนี้ปกติหนิงก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ cross body เนาะเพราะมันเปลืองไหมทุกคนตัวใหญ่ไงสะพายแบบ cross body ก็คือเปลืองไหมสุดๆนะคะก็เลยเอาแบบว่าสะพายข้างก็พอ1 2 3 4นะคะโซ่3อันนี้เดี๋ยวเราจะถักให้ดูยาวๆไปเลยนะคะไม่ตัดวิดีโอนะคะถ้าช่วงไหนที่เห็นแล้วสงสัยนะถามใต้วิดีโอได้เลยนะคะนี่ก็เว้นนะคะหรือใครถักแล้วนะคะถ่ายรูปมาถามนะคะในบ้านฟ้าหนิงสิริโครเชต์ได้นะเดี๋ยวแถวสุดท้ายนะจ๊ะแถวสุดท้ายที่ทำขอบข้างแบบนี้แบบโป่งแบบนี้นะคะแล้วก็จะเริ่มอีกแถวหนึ่งเนี่ยจะเริ่มถักเป็นตัวสายนะคะที่แท้ทรู
เคนี่นะคะก็คือได้2ช่องนะคะได้2ช่องคือมี3หลักแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักทึบแบบนี้กันนะคะหนิงจะสอนแถวที่10กับแถวที่11นะคะแล้วที่เหลือก็ไปถักเองได้เนาะซึ่งอันเนี้ยหนิงจะทำเป็นหนึ่งข้างใช่ไหมคะหนิงจะทำแค่จบแถวที่11แล้วหนิงจะตัดไหมก่อนนะแล้วก็จะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งถักเหมือนกันอันนี้เลยนะคะแล้วก็ถักยาวมาเพื่อที่จะเอาอีกฝั่งหนึ่งมาเชื่อมนะคะในแถวที่10กับแถวที่11นะคะเราจะถักทึบนะคะแล้วก็เป็นถัก5หลักนะคะนับโซ่3เป็น1หลักนะ1 2 3 4 5ถัก5หลักไปเรื่อยๆใช่ไหมคะในฝั่งแรกนะเราจะถักถึงแค่แถวที่11เท่านั้นนะคะเริ่มนะ1 2 3ขั้นลายไว้ก่อนนะคะให้ถักโซ่ก่อนแล้วถึงจะพลิกงานนะคะอันนี้เป็นสูตรหนิงเองนะ บางท่านอาจจะพลิกงานก่อนแล้วค่อยถักก็ได้ทีนี้ตัวพอ1คอหลักที่2อะค่ะเราจะถักคล้องไปในโซ่1เนาะพอหลักที่2เราจะจิ้มอยู่ตรงหลักพอ1คอข้างล่างนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือจิ้มตรงโซ่กลางใช่ไหมแล้วตัวสุดท้ายเราจะจิ้มที่เราขั้นลายไว้นะคะมาดูเลยตัวที่1ก็คือโซ่3นะตัวที่2ตัวที่3จิ้มลงไปในนี้เลยแล้วก็ตัวที่4จิ้มลงไปโซ่กลางนะคะตัวสุดท้ายตัวที่5จิ้มตรงที่เราขั้นลายไว้นะคะแบบนี้นะคะแถวต่อมานะก็เหมือนกันโซ่3ขั้นลายไว้ก่อนพลิกงานนะคะทีนี้ก็ถักหลักต่อหลักนะหลักที่2 3 4หลักสุดท้ายหลักที่5นะคะก็คือจะจิ้มตรงที่เราขั้นลายไว้แบบนี้เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดไหมนะคะเพื่อที่จะถักฝั่งต่อไปนะคะโดยที่เราจะเหลือปลายไว้ประมาณสัก10 เซนเนาะเกี่ยวล็อกมาอย่างนี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็ดึงไหมนะคะประมาณ10 เซนได้เอาไว้เก็บปลายไหมนะคะตัดเลยนะคะแบบนี้งานที่ได้ข้างๆนะคะมีลักษณะแบบนี้นะคะแบบนี้อันนี้เดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งให้ยาวมาเท่าที่เราต้องการก่อนนะคะอีกฝั่งหนึ่งมันจะถักเหมือนกันแบบนี้เลยแล้วก็ให้มันยาวตรงเนี้ยเราจะถักมาเรื่อยๆให้มันยาวนะไม่ใช่แค่2แถวแบบนี้นะยาวตามที่ต้องการเสร็จแล้วเนี่ยให้มาเย็บต่อกับข้างนี้นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวให้ไปทำนะคะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งเนี้ยเมื่อกี้เราทำไป12หลักนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นฝั่งตรงข้ามก็จะต้องเป็น12หลักทีเนี้ยตามแพทเทิร์นเขาทำขนาดมาให้เราพอดีแล้วนะคะตรงกลางนะตรงกลางทั้ง2ฝั่งเนี้ยมันจะเหลือ10ช่องนะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ช่องแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะ12ช่องเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ช่องนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไหมแล้วก็ถักหนิงจะถักให้ดูนะคะอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะใครที่โอเคแล้วเงี้ยสคิปอันนี้ไปก่อนนะเพราะว่ามันจะถักเหมือนกันกับข้างนี้เนาะแต่ใครที่อยากจะดูทบทวนอีกรอบก็มาดูด้วยกันอีกรอบได้ค่ะเราใช้ที่ขั้นลายนะคะมาร์กไว้นะแล้วก็
แล้วก็เวลาต่อไหมนะคะต่อไหมต่อได้หลายแบบเนาะแต่ว่าของหนิงจะมัดนะคะทุกคนต่อแบบมัดนะคะคือเกี่ยวเข้ามาในหลักแบบนี้เนาะมัดให้แน่นนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเราจะใช้เข็มเก็บงานนะคะในการที่เราจะเก็บปลายไหมเข้าไปในนี้แล้วเราจะได้ถักต่อนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกันนะปักให้มันลงตรงกลางหลักอย่างนี้นะคะคือถ้าเก็บละเอียดแล้วก็ไม่ต้องกลัวเขาโผล่มาอย่างเงี้ยนะคะก็คือเก็บมันทุกหลักเลยเย็บด้านบนอย่างนี้ได้เลยนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวเราก็ถักปกติได้เลยนะคะก็จะจิ้มเข้าไปแล้วก็เราก็ใช้แพทเทิร์นเดิมนี่แหละค่ะสำหรับถักนะคะโซ่3เนาะขั้นลายแล้วก็โซ่อีก1พอ1คอนะคะช่องที่1ช่องที่2 3 4 5 7 8 9 10 11นะคะ12หลัก11ช่องนะตัวขั้นลายนะคะทุกคนคือพยายามใช้ให้ติดไว้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากใช้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเราต้องจำหลักที่เราจะจบงานให้ได้นะคะแล้วก็ก่อนจะขึ้นแถวใหม่เราต้องทวนให้แบบหลักมันไม่ผิดนะคะหรือเอาไปทาบกับอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะทุกคนเนี่ยค่ะงานก็จะได้ประมาณนี้นะคะโซ่3นะคะขั้นลายแล้วก็โซ่อีก1พลิกงานตัวนี้นะคะเว้น1หลักนะคะแถวที่2ต้องเว้นหลัก1แล้วก็เรียกว่าช่อง1ดีกว่าเนาะเว้น1ช่องแบบนี้นะคะตามแพทเทิร์นเลยนะคะทุกคนเราเอามาเทียบกับแพทเทิร์นนะคะผังภาพที่เรามีนะคะก็นับมันจะได้ตามเขานะคะทุกคนอันนี้หนิงเชื่อว่าห้ามสคิปนะห้ามสคิปวิดีโอนะถ้าสคิปวิดีโอถักผิดแน่นอนเพราะว่ามันมีตรงนี้ให้เราเห็นนะคะรวมถึงก้นกระเป๋านะห้ามสคิปเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่ามันมีให้เว้นด้วยนะคะเทคนิคที่ให้ไปนะคะที่ใช้ดินสอสีในการไฮไลท์ตรงจุดต่างๆนะคะถ้าใครมีนะคะก็ทำตามได้เลยนะคะหรือว่าใครดูจากพวกเก็บไว้ใน iPad เนาะมันก็สามารถที่จะ
แก้นะคะแก้ข้อมูลในนั้นได้แล้วก็อันสุดท้ายนะปกตินะเวลาหนิงจบงานหนิงจะจบที่เราขั้นลายใช่ไหมแต่ว่าถักแพทเทิร์นนี้ลายนี้นะคะเขาให้จบจิ้มอยู่ในโซ่ที่อยู่ตรงกลางนะไม่ใช่หลักที่เราขั้นลายไว้นะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวแถวต่อไปหนิงจะถักเรื่อยๆอาจจะไม่ได้อธิบายแล้วนะคะทุกคนก็ฟังเพลงไปนะคะแล้วก็ถักไวนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับอีกข้างนึงไม่อย่างนั้นเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปเนาะ
ฝั่งนี้นะคะเราถักเหลืออีกแถวหนึ่งนะคะถักให้มันเหลือ2 ช่องเนาะนึกว่าเสร็จแล้วนะเมื่อกี้นี่นะคะแล้วก็ทีนี้ขอบข้างนี่คือเสร็จแล้วแน่นอนนะคะแล้วก็เหมือนเดิมค่ะมาถักทึบนะคะแต่ว่าฝั่งเนี้ยถักให้มันได้ความยาววัดนะคะสมมติว่าเราถักยาวแล้วเราก็ลองเอามาต่อกับข้างนี้ดูลองมาต่อกับข้างนี้ดูถ้ามันได้ความยาวนะแล้วความยาวพอแล้วใช่ไหมคะเราถึงจะตัดนะคะแล้วค่อยเอามาเย็บติดนะคะตอนนี้เดี๋ยวหนิงจะถักให้ดู2 แถว10 กับ 11เหมือนกันแล้วก็จะถักต่อยาวๆไปเลยนะคะมือใหม่ใช้ที่คันลายด้วยนะคะอันนี้เราก็คล้องไปเลยตัวนี้ก็จิ้มเข้าไปในหลักนะคะคล้องแล้วก็หลักที่5จิ้มเข้าไปตรงที่เราคันลายได้เลยค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยแถวต่อไปก็เหมือนเดิมขึ้นโซ่3ขั้นลายนะคะโซ่หลักที่3อันนี้เพราะว่าเราต้องการที่จะจบงานให้มันตรงนะทุกคนการขั้นลายเนี่ยมันทำให้เราจบงานแล้วเราเส้นมันจะตรงนะไม่งั้นมันจะหยึกยือนะคะเพราะบางคนอาจจะมองไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นการพลิกเนาะเราจะเห็นข้างหลังโซ่แบบนี้บางทีเราไม่แน่ใจว่ามันจะต้องจิ้มตรงไหนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยให้เราทำง่ายขึ้นนะคะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ถักงานได้ดีขึ้นเราจิ้มตรงนี้นะคะตัวที่2เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวให้ทุกคนนะคะไปถักตามจำนวนที่บอกนะคะจะถักตามแพทเทิร์นก็ได้เขาทำ25นะคะ25นี่คือหนิงรวมอีก2 แถวของอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะเท่ากับว่าถ้าใครจะทำตามแพทเทิร์นเนี่ยถักตรงนี้ไป23 แถวนะคะแล้วค่อยเอาไปเย็บต่อกันนะแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะความยาวเดี๋ยวไปถักได้ความยาวแล้วกลับมาพบกันค่ะตอนนี้นะคะถักได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะของหนิงจะถักฝั่งนี้นะทั้งหมด13 แถวนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตัดไหมนะแล้วก็เย็บต่อตรงนี้นะคะโดยที่ความยาวที่หนิงได้จะอยู่ที่61 เซนนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการตัดไหมแล้วก็เย็บงานนะคะเดี๋ยวเราก็จะล็อกนะคะถักล็อกปกตินี่แหละค่ะแล้วก็ดึงมาสักฟุตหนึ่งก็ได้อันนี้มันเย็บแค่5 หลักเองนะคะประมาณนี้นะวิธีเย็บนะคะคือเย็บให้มันแค่เย็บให้มันติดกันก็ได้นะหรือเย็บ2 ชั้นนะคะหนิงจะเย็บ2 ชั้นนี่นะวิธีการเย็บนะคะเราจะจับเขามาประชิดกันอย่างนี้นะคะแล้วก็เย็บเส้นนอกกับเส้นนอกแบบนี้นะคะ
รงนี้ก็จะแบบเชื่อมกันแบบนี้นะคะ ถ้าเรากลัวเขาแบบไม่แน่นนะเราก็เย็บกลับไปอีกรอบก็ได้ค่ะมันก็จะเย็บข้างให้มันติดกันอีกหน่อยเนี่ยถ้าเรากลัวว่ามันจะไม่แน่นนะคะ ก็เย็บกลับอีกรอบได้แล้ววิธีการเก็บปลายไหมนะคะทุกคนก็คือสะกิดนะคะอันนี้พอดีว่ามันมาจบตรงที่มันเป็นโซ่ฝั่งนี้พอดีเนาะสะกิดแล้วก็พันหัวเข็มทีนึงแล้วอันที่เหลือเนี่ยนะคะไหมที่เหลือเราก็จะเก็บเหมือนเก็บไหมงานถักนะคะเก็บไว้ใต้เนี่ยใต้งานถักใต้แบบหลักไปนะคะก็เก็บหมดเลยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะก็จะช่วยให้งานทนด้วยนะคะทีนี้ฝั่งนี้ก็เก็บปลายไหมเหมือนกันเลยแล้วก็ตัดจบพอดีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปปริมาณของที่ใช้กันนะตรงนี้เราก็จัดนิดนึงนะเมื่อกี้หนิงอาจจะดึงแรงไปอะไรเงี้ยนะคะถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะตัวความกว้างกระเป๋านะคะจากซ้ายมาขวาเนี่ยอยู่ที่27เซนนะคะจากก้นกระเป๋าจนถึงขอบตรงนี้นะคะสูง28เซนสายนะคะวัดจากตรงนี้โค้งมาถึงตรงนี้นะคะอยู่ที่61เซนนะคะทุกคนใช้ไหมไปม้วนกว่าๆนะคะนี่ก็ยังถือว่าเหลืออีกเยอะเลยนะคะก็ใครที่อยากจะถักนะคะดูสีไหมออเดนเต้ได้ที่ร้านนะคะหนิงสิริโครเชต์ได้เลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่อยากได้แพทเทิร์นไปเก็บที่เพจหนิงสิริโครเชต์นะคะมีแพทเทิร์นให้นะอันนี้หนิงถักตามแพทเทิร์นแทบทุกอย่างยกเว้นความยาวสายที่ถักไม่เท่าเขานะคะถักสั้นกว่าของเขานะแต่ว่าถักไปทั้งหมด15แถวทุกคนสั้นกว่า10แถวนะคะเพราะว่าเราไม่อยากได้สายยาวมากนะอันนี้ก็จะเป็นสะพายข้างเดี๋ยวไปดูภาพนิ่งก็ได้นะคะเวลาใช้มันจะอยู่ประมาณไหนเนาะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะแล้วก็ซื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยได้ที่หนิงสิริโครเชต์เลยนะคะสวัสดีค่ะ